งวันเลยครับนานาครับออกมาแต่เช้าเลยตรงนี้ผมกำลังจะกลับบ้านพอดีนะครับก็เห็นมันลอกใหม่ครับเห็นแล้วปลามันไล่จับลูกปลาอยู่ตามข้างฝั่งนะครับก็เลยลองตีลองดูเอากบไปตีแบบค่อยๆลากค่อยๆลากมันก็ไม่กัดนะครับทีนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับสีหรือเปล่าไซส์สวยเลยครับนี่ครับเจอสีดำเข้าไปนะครับเป็นกบยางแจ็คโซนะครับปลาช่อนตัวแรกปลาช่อนจังหวัดสระบุรีตัวแรกนะครับโอ้สุดยอดครับร้อนมากยอมจริงๆครับผมยอมจริงๆเกือบถอดใจจะกลับบ้านแล้วครับผมก็ตีนะครับตีเรียบคลองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาคลองเส้นนี้อีกนะครับผมก็ยังไงก็ฝากนะติดตามผลงานด้วยนะครับร้อนๆอย่างนี้ก็โอเคครับก็ได้ตัวอยู่นะครับใสสวยเลยครับผมสุดยอดมากครับ